สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมนครภูสีเขียวนะครับวันนี้ก็มาตลอดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้วันที่23ตุลาคม2561ครับผมมาอยู่ที่นี่ครับดูการทำเรือไฟซึ่งเตรียมจะไหลวันพรุ่งนี้นะครับวันที่24ตุลาคม2561ครับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ครับวันนี้วันที่23ยังไม่ไหลนะครับวันนี้แต่ผมมาดูการทำเรือไฟนะครับอันนี้คือตะเกียงที่ไปห้อยเรือไฟวัดดีครับถามนะอันนี้ตะเกียงที่ไปห้อยเรือไฟบ่เฮ็ดจากกระป๋องกาแฟเอาน้ำมันโซล่าใส่แล้วก็ให้เป็นใสขึ้นมาเอาไปห้อยแล้วก็จูดเนี่ยมันแรงกันบ่ครับมันสิเป็นแสงงามใส่หลายวันไหนผมถามนะเรือไฟลำนึงหมื่นหนึ่งแล้วเรือไฟนี่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับนี่ไหมทีนี้ทีเท่าเห็นอยู่นี่ไหม100 เมตรเนาะยาวเนาะสูง50 เมตรนี่ได้นี่ผมเดาผมกะเบิ่งฮะสูง70 เมตรโอ้ความยาว70ความสูง30 เมตรบ่50 เมตรของอำเภอหยังครับนี่ฮะอำเภอธาตุพนมครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่ การประดิษฐ์การทำเรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะครับนี่เป็นการเตรียมน้ำมันครับน้ำมันโซล่าใส่กระป๋องแล้วก็มีไส้เพื่อจะเตรียมจุดให้ออกแสงในคืนวันพรุ่งนี้นะครับวันที่24ตุลาคมวันนี้เอาไปให้เพื่อนบ่ครับบ่อันซุ่มอำเภอโพ้นสวรรค์ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วจะโดนแล้วบ่เห็นเพิ่นแล้วเนาะนี่คือการทำเรือไฟนะครับประกอบไปด้วยโครงไม้ไผ่โอ้ใส่คนงานหลายเติบเลยเนาะอำเภอเรนูนครโดยการเอาเชือกซักหลอกแม่นบ่ซักหลอกเป็นผู้ซักหลอกบ่เดี๋ยวนี้เอาไส้ขึ้นไปซักหลอกโอ้เตี้ยที่แล้วเป็น10,000 อันเนี่ยมันมื้อนี้บ่แล้วเด้บ่คำก่อนพรุ่งนี้แล้วเนาะนี่ครับคือตะเกียงที่เอาไปขึ้นได้นี่ประกอบไปด้วยเอากระป๋องกาแฟเก่าใส่น้ำมันโซล่าแล้วเฮ็ดเป็นใสขึ้นมาแล้วไปห้อยตามโครงเหล็กที่ประดิษฐ์ไว้เป็นรูปต่างๆแม่นบ่แม่นอยู่บ่จ้าโอ้ยครับอันนี้เป็นรูปอีหยังนี่ เบิ่งบ่ออกแล้วเนาะติดแล้วติดไฟจังนี่เบิ่งออกเลยแต่ว่าส่วนมากเป็นรูปหงส์เด้แม่นบ่เป็นเรือนี่เรือไฟโอ้เสียงเพลงดังครับเสียงเพลงดังผมพามาเบิ่งการเฮ็ดเรือไฟเลยครับมื้อนี้ผมนครตะล่อนทั่วครับมื้อนี้ตะล่อนอยู่ที่ริมฝั่งโขงนะครับริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนมนะครับการทำเรือไฟอันนี้เป็นการทำเรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะครับนี่ครับโดยการกำลังติดไฟนะครับติดตะเกียงครับติดตะเกียงตามโครงเหล็กที่วางเอาไว้เป็นรูปต่างๆนะครับโอ้มื้อนี้พอดีเลยนี่ผมมาตรงนี้ครับเสียงเพลงบ่ดังเท่าไหร่มื้อนี้ผมก็เลยมาถ่ายการเฮ็ดเรือไฟเลยครับเป็นการสามัคคีนะครับในการทำเรือไฟนี่ครับการประกอบตะเกียงนะครับเพื่อจุดเป็นแสงไฟในวันพรุ่งนี้ก็ใช้คนงานเยอะนะครับในการที่จะนำตะเกียงไปมัดใส่ลวดที่ทำเป็นโครงรูปต่างๆนะครับมัดไปตามโครงที่วางเอาไว้นะครับเรือไฟนี้ก็ทำแบบส่วนประกอบก็คือ1ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ที่มัดเป็นลำเพื่อให้เรือไฟลอยน้ำนะครับ2ก็อาศัยถังแดงนะครับเป็นตัวชูให้ลอยน้ำอีกแล้วก็จะเป็นโครงไม้ไผ่นะครับไผ่สร้างไผ่ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีเส้นลวดนี้จะทำเป็นรูปต่างๆนะครับ3ก็ตะเกียงซึ่ง
ทำจากป๋องกาแฟเก่าแล้วก็ใส่น้ำมันโซล่าแล้วก็มีไส้นะครับก็จะห้อยไปตามโครงเหล็กที่วาดเอาไว้เป็นรูปต่างๆนะครับเวลาจุดออกมาก็จะเป็นแสงไฟที่สวยงามเป็นรูปต่างๆที่วางเอาไว้อันนี้คือการประกอบเรือไฟนะครับของอำเภอท่าพนมนะครับจังหวัดนครพนมวันนี้ผมมาที่นี่ครับวันที่23ตุลาคม2561ครับผมนครตลอนทัวร์ครับเสียงเพลงดังมากครับแต่ก็ลบๆนะครับไม่ให้เสียงเพลงเข้าคลิปของผมนะครับผมอยากจะเจาะลงไปในน้ำนะครับแต่ก็อุปสรรคก็คือเสียงเพลงครับก็ต้องคอยหลบๆนะครับผมเหยียบน้ำโอ้เหยียบน้ำครับโอ้น้ำอะไรผมดูน้ำก่อนที่ผมเหยียบเมื่อกี้นี่ครับโอ้เจ็บเลยครับผมเหยียบน้ำนี่ครับการประกอบเรือไฟติดตะเกียงนะครับมีตะเกียงหลายบนไหนล่ำนี่10,000 กว่าปาดติดขางเดียวเนี่ยบ่ครับขางพุ่นบ่ได้ติดมันบ่ติดขางเดียวแต่ขางคนเห็นนี่เนาะบ่ไหวฟังเล่าเด้เขาจะโอเบิ่งบ่เขาก็มีของเขาบ่จุดมือเดียวกันนี่แหละครับบ่อำเภอธาตุพนมบ่ครับอำเภอธาตุพนมโอ้ยผมเหยียบน้ำมันเจ้าน้ำอย่างไรฮะมันบาดดีอย่างหนาบ่บาดผมแล้วนี่หญ้านี่ไหมเขาเอิ้นหญ้าหยังครับนี่จักหญ้าอย่างบุย่านพวงก็บ่ตายนอเล่าบ่คือสิคมแต่ว่าอันเฮาเอาลวดเฮ็ดเป็นโค้งรูปต่างๆแม่นบ่เอาเส้นลวดเฮ็ดแล้วมัดไปตามเส้นลวดเวลาจุดออกมาก็สิเป็นรูปตามที่เอาโค้งลวดเฮ็ดไว้บ่ได้มัดไปทั่วที่ทั่วแดนนี่เนาะ ตามลายที่เฮ็ดไว้เป็นเหล็กเนาะอยู่จังหวัดไหนครับผมอยู่กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับผมมาเบิ่งมาเที่ยวงานหรือมาเบิ่งเฮ็ดเรือไฟแล้วเที่ยวไหลเรือไฟนำผมอยากเบิ่งวิธีเฮ็ดไหมมือไหลมันเบิ่งบ่ได้แล้วมือไหลเนาะมันออกทางมื้อนี้สิเบิ่งได้ก็เลยมามื้อนี้มาเบิ่งก็เลยเห็นครับของอำเภอท่าพนมเฮานี่แหละโอ้คือไปมันก็หลายพืชหลายครับผมมามันหลายนี่คือการทำเรือไฟนะครับกำลังติดตั้งตะเกียงทำจากกระป๋องกาแฟเก่าใส่น้ำมันโซล่าแล้วมีไส้แล้วก็ห้อยไว้พรุ่งนี้ก็จูดบัดจูดนี่ก็ใส่เวลาหลายเติบเลยนะบ่โอ้ยากอยู่เนาะฉันมีคนลึกจากเริ่มเนี่ยยากอยู่ครับยากอยู่เนาะการประดิษฐ์เรือไฟก็ได้ครับเพื่อนๆครับผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงที่การประดิษฐ์เรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะครับนะครับถ้าเพื่อนดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอจบไว้ที่การติดตะเกียงเรือไฟสวัสดีครับ